ในการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับมักจะมีเมนูอาหารสอดแทรกมาด้วยเสมอนะครับวันนี้เราจะมาทำเมนูข้าวผัดนะครับซึ่งมาจากการ์ตูนญี่ปุ่นชื่อเรื่องเทนกิโนโกะนะครับซึ่งนางเอกในเรื่องเนี่ยเป็นคนทำเลยครับข้าวผัดตัวนี้ความพิเศษของเขาก็คือว่าเขาจะผัดมากับต้นอ่อนของหัวไชเท้านะครับหรือไควาเละนั่นเองแต่ที่พิเศษกว่านั้นเขายังมีส่วนประกอบของมันฝรั่งโปเตโต้ชิพนะครับรสสาหร่ายหรือโนริมาด้วยครับอยากรู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงแนะนำให้ลองครับ